ไก่ทอด พิซซ่า ปลาท่องโกซาลาเปา บะหมี่กึ่ง พาสต้า ขนม เค้ก เหล่านี้ที่คุณเห็นนะคือทำจากแป้งข้าวสาลีทั้งหมดเลย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแป้งข้าวสาลีเขาทำกันยังไง ทัศนศึกษาโรงหม้อแป้ง UFM ครับ ถ้าเราจะเรียกให้เป็นแบบทางการเราต้องเรียกว่าอะไรพี่ ก็เป็นโรงงานโม้แป้งสาลี United Flour Mill จำกัดมหาชน แต่ว่าเรียกว่าโรงโม้แป้ง UFM ก็ได้ครับ UFM UFM เดี๋ยวผมถามก่อนเลยเวลาคำว่า UFM ลอยมาเนี่ยหัวผมคือร้านขนมปังเบเกอรี่ ใช่ครับ อันนั้น ถูกต้ง ใช่ไหม ใช่ครับ อ้า ขนมปังเบเกอรี่ด้วยแล้วก็โรงเรียนด้วยเราทำผลิตภัณฑ์คือแป้งสาลี เพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก UFM ใช่ไหม ใช่ รุ่นเราที่คลาสสิกเลย ถ้าพูดถึงแป้งสาลีเนี่ยหลายคนที่ไม่ได้ทำอาหารเลยอ่ะแป้งสาลีเอาไปทำอะไรได้บ้างครับพี่ โอ้ทำทุกอย่างเลยครับตื่นมาคุณก็เจอแล้วปลาต้งโกเจอแซนด์วิชกลางวันคุณเจอบะหมี่อย่างเงี้ยขนมเค้กตอนบ่าย ขนมทุกอย่างขนมอบนะฮะขนมปังฝรั่งเศสขนมโครซองอะไรแบบนี้คือทำจากแป้งสาลีทั้งนั้นเลย เพิ่งรู้นะว่าทุกอย่างที่รอบตัวมันคือแป้งนี่เอง รอบตัวเราทั้งหมดตั้งแต่อาหารเช้ากลางวันเย็น แล้วตรงนี้ก็เหมือนกำลังขนอะไรสักอย่างอยู่นี่คืออะไร ใช่ครับ นี่คือเราหนุนท่าเรือของ UFM เองครับ อันนี้คือเป็นเรือโป๊ะอะครับที่เราขนถ่ายมาจากข้าวสาลีนำเข้ามา จะบอกก่อนนะคือข้าวสาลีเนี่ยเมืองไทยไม่มีนะครับ ของเรามาจาก 3 แหล่งหลักๆ มาจากอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย พวกนี้มันเป็นธัญพืชเมืองหนาวเขาต้องปลูกในพื้นที่หนาวๆเพราะมันมีตัวที่เป็นกลูเตนเป็นโปรตีนเนี่ยมันปลูกในประเทศไทยไม่ได้ ซึ่งแปลว่าประเทศไทยส่วนมากเลย 90% ขึ้นไปก็คือเราอินพอร์ตอย่างนี้เข้ามาถูกไหมฮะ 100% 100%เลยโอ้ ข้าวสาลีเนี่ยคุณย้อนกลับไปสมัยในอดีตเนี่ยเราไม่มีแป้งสาลี ครับ เราใช้แป้งข้าวเจ้า ว่าแต่คุยมาตั้งนาน พี่แนะนำตัวหน่อยครับ ครับผมเนตตี้นะครับผมก็อยากเข้าสู่ได้ขอโทษครับ ผมพีรพลเศรษฐพักดีครับเรียกว่าพี่พีแล้วกันครับ พี่ครับ โอเค โอเค ที่เราเห็นเรือเขายกล้ออย่างนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ยังมีข้าวอยู่แต่ฝั่ง ใช่ นู้น ครับ ไม่มีข้าวใช่ไห ใช่ ม ค ค รั รั บบ มันก็เอียงคือเรานำเข้ามาเนี่ยเป็นเรือลำใหญ่ เรือเบ้าลำใหญ่ประมาณ 5-6 หมื่นตัน ทีนี้มันเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้เพราะเขากินน้ำลึก ก็ต้องไปจอดไปถ่ายอยู่ที่เกาะสีชังตรงนู้น แล้วก็ถ่ายลงเรือโป๊ะมาแบบนี้ แล้วทีนี้ไอ้ข้าวสาลีเนี่ยผมเห็นตักมาเสร็จปุ๊บลงไปใน ลงไปในฮอปเปอร์ครับฮอปเปอร์ก็ขึ้นมาในรางก็ส่งไปเก็บเข้าในถังไซโลเรามีอยู่ 2 กลุ่มรวมกำลังการจุเนี่ยประมาณ120,000 ตัน แต่ทุกวันที่เรานำข้าวเข้ามาเราจะนำเข้ามาประมาณกี่ตันนะครับ ก็เรือลำหนึ่งแล้วแต่เราจะแบบ20,000 ตันก็มีแต่เรือลำหนึ่งประมาณ 5-6,000 ตัน โอเคไขข้อข้องใจแล้วตอนเด็กๆ ที่ผมเรียนโรงเรียนกุหลาบวิทยาอยู่ ทำไม แล้วมันจะมีเรือแบบนี้อยู่ ผมสงสัยว่าขนอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นคือข้าวสาลี ใช่ กำลังเดาว่าจากเกาะสีชังอ่ะเข้ามาถึงตรงเนี้ย เขาลากกันมาครับ ตัวเขาเองไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องยนต์เขาต้องมีตัวลาก แต่ที่เห็นเยอะๆนั่นเป็นข้าวสารก็เยอะนะครับข้าวสารเวลาส่งออกเขาก็ต้องไปโหลดเข้าเรือบนเกาะสีชังอย่างเงี้ย อ๋อ วิธีเดียวกันทั้งส่งนำเข้าและส่งออก จากเกาะสีชังเนี่ยครับมากับเรือใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาถึงเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันครับ ผ พี่ มว่าเป็นวัน เพราะว่าของเราคดเคี้ยวมากนะแม่น้ำเจ้าพระยากว่าจะออกไปได้นี่ก็ครึ่งวันแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันไหนก็ทำภารกิจเดี๋ยวส่งแนทไปลองดูว่า 1 วัน 24 ชั่วโมงการขน บ มัน น เป็น เรือ ไง ข้าว เดี๋ยวส่งแนทไป ก็สบายนะ เนี่ยดูเขาอยู่นอนกันคิวนะ ได้เลยได้ลองดู ส่วนนี้เรียกว่าอะไรครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของ QA นะคะตรวจสอบคุณภาพ ในส่วนของ QA เราอะนะคะจะตรวจสอบตั้งแต่ข้าวสาลีที่เป็นวัตถุดิบหลัก แล้วก็ตรวจสอบแป้งสาลีในขณะที่โม่ แล้วก็ตรวจสอบแป้งสาลีที่เป็นบรรจุขายให้ลูกค้า แล้วทางนี้ชื่อคุณอะไรครับ ชื่อแคทค่ะ เป็น คุณแค ผู้ ท จัดการ QA ค่ะ ผมถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าโรงงานใหญ่ขนาดนี้เรานับทีละเม็ดเมื่อไหร่มันจะขายทันครับเนี่ย จริงๆ แล้วค่ะ ที่เรานับทีละเม็ดเนี่ยเราชั่งน้ำหนักเมล็ด เพราะว่าเราจะดูว่าเมล็ดมันมีความอ้วนความสมบูรณ์ไหมเช็คทุก 500 ตันค่ะ เราไม่ได้เอามาทั้งหมดเรามานั่งนับนะคะ ครับผม เราจะสุ่มแซมปลิ้งมาอย่างตัวอย่างเนี่ยค่ะสิ่งปนที่น้องเขาจะคัดเจอเขาต้องแยกออกมา เพื่อที่ชั่งน้ำหนักเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะมีผลว่าตัวเนี้ยมันเกินมาตรฐานที่เราซื้อไหมแล้วน้องเขาก็จะมาชั่งดูว่ามันมีปนมากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราจะเอาเขาไปโม่อยู่แล้ว การที่เมล็ดมันหักมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาไหมครับ จริงๆ แล้วอะค่ะเรามองว่ามันอาจจะไม่เป็นปัญหา แต่การที่มันหักอะแสดงว่าคุณภาพของมันนะคะมันไม่ดีตั้งแต่แรก เมล็ดที่สมบูรณ์อะมันก็จะมีเขาเรียกว่าโปรตีนที่อยู่ในแป้งอะค่ะโปรตีนที่อยู่ในแป้งตัวเนี้ยมีเฉพาะข้าวสาลีเท่านั้น เราสังเกตไหมคะว่าเวลาเราทำขนมอะทั้งเค้กซาลาเปาขนมปังทุกอย่างเป็นแป้งสาลีหมดเลยเอาแล้วทำไมมันถึงแตกต่างกัน ครับ จริงๆ แล้วอะแป้งสาลีมันมีหลายไทป์หลายชนิดค่ะ
มันมีตั้งแต่เป็นซอฟต์ก็คือโปรตีนต่ำแล้วก็เป็นฮาร์ดบีทก็คือโปรตีนสูง ขออนุญาต ขอบคุณครับ ค่ะขออนุญาตโชว์เป็นอย่างข้าวสาลีตัวเนี้ยค่ะ อย่างที่เห็นตัวเนี้ยมันจะเป็นเมล็ดสีขาว ตัวเนี้ยโปรตีนจะต่ำโปรตีนต่ำหมายถึงว่าคาร์โบไฮเดรตในแป้งจะสูง แล้วก็โปรตีนจะต่ำกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะแน่นอัดแน่นด้วยโปรตีนเมล็ดมันจะเป็นสีแดงใส ถ้าพูดภาษาเราบ้านๆรู้สึกอันนี้เหมือนข้าวกล้องเลยเนาะ อ่า ใช่ไหม ใช่ เหมือนข้าว ค่ะ กล้องแต่จริงที่มันเข้มกว่ามันคือมีโปรตีนเยอะกว่าเหรอครับ ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนเมทริกของโปรตีนที่มันอัดแน่นกว่าเมล็ดมันจะออกโชว์เป็นสีใสกว่าค่ะ แล้วก็ที่พูดถึงว่าโปรตีนในข้าวสาลีมีชนิดเดียวก็คือเป็นกลูเตนคือตัวเนี้ยเป็นกลูเตนก็คือโปรตีนที่ไม่ละลายน้ำเวลาเราจะเช็คว่าแป้งตัวเนี้ยมีกลูเตนมากหรือน้อย เราก็จะต้องเอาแป้งไปนวดให้มันเป็นโดแล้วเราละลายไอตัวสตาร์ชออกไป มันก็จะเป็นนิ่มๆเหมือนหมี่กึ่งนึกออกไหมคะ ครับ เนี่ยค่ะมันจะตัวเป็นนุ่มๆนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นโปรตีนล้วนๆเลย ไม่มีแป้งละ ขาดแค่ไส้กุยช่ายเนาะ อ่า โทษที ความอร่อยของมันล่ะรสชาติของแป้งสาลีแตกต่างกับข้าวเจ้าอย่างไร อย่างแป้งข้าวเจ้าอะค่ะ มันจะแทบไม่มีโปรตีนเลย แต่ว่าไอตัวแป้งสาลีอะมันมีกลูเตน เวลาเราทำขนมปัง ครับ เราจะใช้ไอเยื่อใยของกลูเตนที่มันเป็นร่างแหเนี่ยค่ะ ในการขึ้นฟู เพราะฉะนั้นเวลามันฟูมันก็จะสามารถฟูได้ พอมันขนมมันสุกปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเยื่อบางๆ นุ่มๆ ใยเวลาฉีกรับประทานอย่างเงี้ย มันจะทำได้แค่ข้าวสาลีเท่านั้นค่ะ แสดงว่าแป้งข้าวเจ้า ถ้าใส่ยีสต์อะไรมันจะไม่สามารถรักษา ใช่ รูปทรงให้อยู่อย่างนั้นได้ ใช่ค่ะ ก็ครัวซองของคุณก็จะไม่ฟูอีกต่อไป อ่า ซาลาเปาคุณก็จะเป็นซาลาเปาแบน ผมถามเลยสิครับไอ้ที่บอกว่ามันคุณภาพอ่ะอันนี้คือจริงๆมันเป็นพันธุ์เดียวกันไหมครับ จริง ๆ แล้วมันคนละพันธุ์ค่ะ คนละพันธุ์ อย่าง ใช่ไหม ที่บอกว่าข้าวสาลีอ่ะมันจะมีวาไรตี้เลย มันมีหลากหลายสายพันธุ์เลย เราปลูกช่วงวินเทอร์กับสปริงคุณภาพก็ต่างกัน วินเทอร์ปลูกวินเทอร์ก็จะโปรตีนต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ถ้ามันเป็นถิ่นที่ปลูก เช่นข้าวแคนาดากับข้าวอเมริกา คุณลักษณะก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อข้าวอะค่ะ เราจะต้องเลือกให้ครอบคลุม หมายความว่าเราก็จะมีทั้งซอฟต์ทั้งฮาร์ดโปรตีนต่ำโปรตีนสูง เราก็เลือกข้าวคุณสมบัติที่ดีของประเทศนี้มา หลังจากนั้นเราก็จะเอามาสามารถมาแมทช์กับโปรดักต์ได้ทุกอย่างเลย โอเคแสดงว่ามันไม่ได้มีสาลีตัวเดียวมันมีหลากหลายเพื่อโปรดักต์หลากหลายเหมือนกัน ใช่ ไหม มี ครั ห บ ลายพันธุ์ ๆ ทีนี้ผมถามนิดนึงว่าเมล็ดข้าวสาลีเนี่ยหน้าตาเหมือนถั่วเม็ดเล็กๆ มันจะเป็นลักษณะที่เป็นวงรีนะครับแล้วตรงกลางมันเหมือนจะมีรูหรือว่ามีรอยบากเล็กๆ นิดนึงมันจะหน้าเหมือนถั่วนิดนึงทำไมมันหน้าเป็นแบบนี้ครับมันไม่มีเปลือกอะไรอย่างนี้เหมือนชาวบ้านเหรอครับ มันลักษณะมันจะเป็นรวงค่ะ มันจะเป็นรวงเหมือนรวงข้าว แต่ว่ามันจะไม่มีเปลือกเหมือนข้าวเปลือกบ้านเรา อันนั้นกระเทาะออกมาปุ๊บข้างในคือขาวเลย แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะ เวลามันถูกบดอะค่ะ เปลือกมันก็จะต้องถูกบดไปด้วย เวลาเราบดปุ๊บตรงกลางอะมันจะเป็นแป้ง มันจะเป็นสตาร์ชซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาเป็นผง แต่ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่มันจะต้องติดกับเปลือก เพราะฉะนั้นเทคนิคการมู่ยังไงก็ตามให้แป้งอะหลุดออกจากเปลือกให้ได้มากที่สุดนั่นคือยิวของเรา อ๋อ ค่ะ โอเคโอเค อย่าง โอเค สมมติถ้าเกิดว่าอย่างอันนี้คือการโม่เรามี lab scale ในการเช็คสมมติว่าข้าวล็อตเนี่ยขึ้นครบหมดแล้ว เราก็จะมาเช็คโดยการโม่ให้ได้แป้ง เช็คคุณภาพแป้งอีกทีนึงค่ะ อันนี้คือแป้งที่ออกมาหลักๆ ก็คือถ้าออกมาเป็นแป้ง ออกมาเป็นรำผสมแป้ง แล้วก็ออกมาเป็นรำที่ติดเป็นเปลือกอะค่ะ อันนี้เราก็จะต้องมาคัดแยกให้ได้แป้งออกมามากที่สุด ครับ อ๋อจากอันนี้เราไปแยกอีกทีให้ได้แป้งแบบ ใช่ นี้ออกมา ใช่ค่ะ ห้องนี้มีอะไรดูอีกไหมครับ เดี๋ยวจะโชว์เป็นเครื่องเป็น lab scale ของเรานะคะ ครับ เป็นเครื่องโม่ เครื่องโม่ตัวเนี้ยหลักการเดียวกับในผลิตใหญ่เลยค่ะ ก็คือมันจะมีลูกกิ้งที่เป็นลูกกิ้งมีฟันเพื่อจะการขบให้เมล็ดข้าวสาลีมันแตกบดให้มันแตกก่อนปุ๊บ อันไหนที่มันโดนบดปุ๊บแล้วเป็นไซส์ของแป้งเลยอ่ะมันจะถูกล่อนผ่านออกมา แล้วก็ตกลงมาในถังกระป๋องเลย แต่ถ้ามันยังใหญ่กว่าก็คือมันจะออกเป็นตัวโอเวอร์ข้างบนใช่ไหมคะมันก็จะดันขึ้นไปแล้วก็มาเป็นอีกลูกกิ้งอีก อันนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งที่มีฟันนะคะ มันก็จะเป็นช่วยทำให้เมล็ดมันขบแตกเป็นระดับแรกนะคะ และหลังจากนั้นพอเมล็ดที่เขาเรียกว่า particle size ที่มันใหญ่กว่าแป้ง มันก็จะถูกกลับไปบดอีกทีเพื่อลดขนาดโดยใช้ลูกกลิ้งเรียบค่ะ คือลูกกลิ้งที่ไม่มีฟันตัวนี้ จ้าแล้วก็พอมันถูกบดเสร็จปุ๊บ มันก็จะผ่านตะแกรงร่อนเหมือนกันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นตัวไหนที่มันแบบละเอียดพร้อมเป็นแป้ง มันก็จะออกมาเป็นท่อข้างหลัง แต่ตัวไหนที่มันยังใหญ่กว่า มันก็จะถูกวนกลับไปแล้วก็บดลดขนาด เริ่มใหม่ จนกว่ามันจะสกัดออกมาจนหมดอะค่ะ ครับ แล้วก็พวกลำอะไรก็จะออกข้างหลังค่ะ ซึ่งวิธีการแยกร
ออกจากตัวแป้งเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นในสเกลจริงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะสเกลจริงมันจะท่อมันจะเยอะมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเวลาการบดเอาข้าวออกมามันจะค่อยๆเป็นสเต็ปลูกกลิ้งก็จะเยอะกว่านี้เยอะมากค่ะ ก็คือเราค่อยๆบดแล้วก็ค่อยๆแยกไปเรื่อยๆค่ะ การตรวจสอบของเราค่ะหลักๆ ก็จะมีความชื้นโปรตีน แล้วก็มีกลูเตนมีค่าขี้เถ้าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือลักษณะทางกายภาพค่ะ ก็คือเราอยากรู้ว่าแป้งของเราเนี่ยค่ะลักษณะการยืดหยุ่นของโดอ่ะคุณภาพมันดีไหมแล้วก็เหมาะกับโปรดักต์ไหน นี่มีเหล็ก มีการยืด แล้วยืดเหมือนแบบคล้ายๆแบบทำเวลาทำแป้งพิซซ่าทำปลาท่องโก ใช่ ทำอะไรอย่างนี้นะ ค่มันจะอ่านแรงที่กดลงไป ถ้าเกิดว่ามันมีแรงต้านเยอะค่ะ กราฟมันก็จะโด่งกราฟมันจะขึ้นอยู่ตรงจอนู้นค่ะ แต่เจ้าตัวนี้ใช้เช็คคุณภาพของข้าวที่เข้ามาเหรอครับ หรือว่าอันนี้เอาไว้เช็คแป้งที่เราก็จะเอาไปขาย ใช่ค่ะ อย่างข้าวที่เข้ามาเราต้องโม่ก่อน โม่เป็นแป้งก่อนมันถึงจะเช็คตัวนี้ได้ เพราะว่าการที่ข้าวที่เราเข้ามาค่ะ เราต้องตรวจสอบคุณภาพ ถ้าเกิดบางล็อตมันเพี้ยนกว่าล็อตก่อน เราก็จะสามารถปรับสูตรได้ ให้ทางผลิตปรับสูตรได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำให้คุณภาพมันนิ่งได้ ถ้าเกิดเจอข้าวไม่ดีครับผมว่าก็ต้องไปหาหมอนะครับว่าเช็คว่าเป็นที่ลูกสะบ้าหรือเปล่าว่า แล้วมัน เรื่อง เข่าป่ะ อ๋อเวลาข้าวไม่ดี ข้าวไม่ดี ขึ้นบันไดมันก็เจ็บนิดหน่อย แต่ตอนลงเจ็บมาก ในส่วนของด้านเคมีด้านกายภาพเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องตรวจสอบด้านเบกกิ้งเทสด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องดูว่าการเอาไปทำโปรดักต์อะค่ะโปรดักต์เรามีผลอะไรไหม เพราะว่าเราดูแค่การยืด แต่ว่าเราต้องดูชิมของ texture ของโปรดักต์นั้นด้วย บางอันก็เป็นความกรอบบางอันก็เป็นปริมาตรของขนมปังที่ขึ้น ถ้าเกิดว่าเราดูอย่างเงี้ยเราอาจจะมองไม่เห็น เราจะต้องไปตรวจสอบโดยการทำขนมด้วย แล้วมีถึงกินเลยไหมครับ ต้องชิมด้วยค่ะ โอเคไปก็เราไปที่ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ เดี๋ยวเหลือเยอะเลย ยังไม่ได้โม่ข้าวเลยค่ะ ตรงนี้ทำอะไรครับพี่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงโม่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็คือว่าเราทำความสะอาดข้าวทางตะกี้ทางแลบ QA เนี่ยเขาจะให้สูตรข้าวมาว่าต้องใช้ข้าวชนิดไหนเท่าไหร่บ้างอะไรแบบนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงมา แล้วก็ส่งมาที่นี่มาเข้ากระบวนการโม่นะแต่ว่าก่อนที่จะโม่เนี่ยต้องทำความสะอาดข้าว ก็คือเข้ามาเข้าเครื่องตัวนี้ขั้นแรกเลยคือเครื่องคอมพลีทคลีนเนอร์เนี่ยมันเป็น3เครื่องจักร3ตัวมารวมกัน มันประกอบด้วยการทำความสะอาดด้วยลมก็จะเอาไอ้เกลือกากเบาๆนี่ออก เหมือนเวลาเราฝัดข้าว ใช่โดยฟันข้าวเนี่ยไอ้พวกที่เป็นกากพวกนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่ใหญ่กว่าเม็ดข้าวก็คือแบบนี้กากยาวก็จะถูกร่อนออก นี่มันเหมือนเม็ดข้าวโพดเลยนะครับ ใช่มันมีปองปนมาหมดเลยฮะมีทั้งข้าวโพดมีหินมีโลหะแล้วโลหะก็จะมีแม่เหล็กดูดออกด้วย อันนี้คือตอนที่เข้ามาใช่ไหมครับสต็อก เข้า อิน มาแบบนี้และนี่คือสต็อกเอาท์ที่ข้าวที่สะอาด นี่คือตอนสุดท้ายที่เราอยากจะได้ ใช่ โอเค อันเนี้ยมีตะแกรง3 อันหรือมีวิธีการเป่าเลยสักอย่าง3 อันถูกไหมฮะ ถูกต้องครับคือตรงข้างบนเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็นตัว separator จะมีตะแกรงข้างบนจะตะแกรงรูใหญ่ เพื่อจะเอาของตรงที่ใหญ่กว่าเม็ดข้าวออก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นขนาดข้าวอยู่เล็กกว่าข้าวก็จะตกลงมา และข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวแยกขนาดสิ่งปลอมปนที่มันใกล้เคียงขนาดข้าว ก็คือแยกส่วนใหญ่จะไม่กินที่มันจะแยกออกคนละทางกัน ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยก็คือจะถูกส่งไปตัวคัดเม็ดข้าวครับคัดเม็ดข้าว กันล่าง อันนี้ต่อเนื่องลงมาจากข้างบนลงมาตรง จาก นี้ ตะกี้นี้ตัวคอมพลีทแล้วก็ลงมาที่นี่ก็เป็นตัวซอสเทคคือการคัดข้าวที่มันสีเพี้ยนๆออก หลักการก็คือใช้มีกล้องส่องดูตอนที่เม็ดข้าวมันไหลลงนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ปุ๊บถ้าเกิดมันไม่ใช่ข้าวปกติสีเพี้ยนๆเขาก็จะมีลมเป่าออก เรียกว่าเป่าเป็นเม็ดเลยนะเพราะดูสต็อกอินน่ะจะเห็นว่ามันมีหลากหลายพันธุ์มากเลย แล้วพอมันออกมาปุ๊บมันเป่าออกมาหมดจนเหลือเป็นแบบนี้เลย ใช่แต่เราจะวน2 รอบ อันนี้เม็ดข้าวเข้ามา อันนี้ที่เป็นรอบแรกออกมาเสียดายมันก็ยังมีข้าวดีๆไปอยู่ด้วยนะครับแล้วก็วนอีกรอบหนึ่งนะฮะถึงจะออกมาได้เป็นแบบนี้ และอันนี้คือสิ่งปลอมปนที่ออกไป พูดถึงเวลาเป็นสิ่งปลอมปน1 2เราไปทำอะไรต่อครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับนะซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่มันเป็นข้าวนะครับมันไม่ใช่เป็นหินเป็นกรวด เหมือนมันจะเป็นข้าวบางพันธุ์แสดงว่าตอนปลูกนี่บางทีเขาอาจจะแบบเหมือนเป็นที่แปลงใหญ่มากๆแล้วอาจจะใช้วิธีการใช้เครื่องเก็บ แล้วก็บางอย่างก็ปลอมปนมาจากตรงนี้แล้วก็มีต้นที่แบบผิดอยู่ในนาเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วก็อยู่ในเพราะว่าเขาลำเลียงมาเขาจะไปใส่อยู่ในไซโลใหญ่ๆในนั้นมันก็จะมีธัญพืชอย่างอื่นด้วย มีข้าวโพดมีข้าวบาเล่ถั่วเหลืองอะไรแบบนั้นมันก็จะมีปนหลากหลายมา แล้วแต่ไซเคิลที่เขาปลูกอย่างนี้ ใช่ ใช่ไหมค ครั รับ บ อาจจะแบบไซเคิลก่อนหน้านี้เขาอาจจะปลูกข้าวโพดมา ก็เป็นทั้งอุปกรณ์เก็บหรือว่าอุปกรณ์ขนย้ายอีกนะ แล้วบางทีข้าวมันเปลี่ยนสีอะครับข้าวที่ไม่ดีมันก็จะมีเปลี่ยนสี อันนั้นจะถือว่าข้าวคุณภาพต่ำ โอเค จากชั้น 2 นี่มันไปไหนต่อครับ ไปข้างล่างครับ ลงไปอีก ลงไปอีก
มันจะไปแนวดิ่ง ไหลลงมาเรื่อย โอเค อันนี้เราต่อเนื่องจากตะกี้นี้ที่เราแยกสีข้าวออกนะครับในขั้นตอนก่อนสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องข้าวที่ลงมาเนี่ยเขายังมีเปลือกเขายังมีขนมีอะไรที่มันแบบปนเปื้อนอยู่เยอะ อาจจะมีเชื้อโรคพวกอะไรพวกนี้ด้วยเราจะเข้ากระบวนการขัดข้าว มันจะเป็นเครื่องที่เป็นมีแกนกลางแล้ววิ่ง และอาศัยแรงเสียดสีเสียดทานกัน friction เนี่ยครับระหว่างไอ้ตัวเหล็กที่เป็นตะแกรงกับข้าวขูดเหมือนกับขัดผิวอะครับแล้วข้าวเขาเองก็ขัดกันเองด้วยนะที่จะแยกออกมาเป็นพวกไอ้ฝุ่นพุ่มข้าวเปลือกข้าวหักแล้วก็พวกแบคทีเรียอะไรมันก็จะโดนลมดูดออกไปแล้วถึงจะได้ข้าวที่เป็นสะอาด และผิวเขาจะเนียนผิวเนียนเนี่ยเพราะหลังจากนี้ไปเราต้องไปบ่มน้ำ มันเหมือนทาครีมมาแล้ว จริง เนาะ ๆ เหมือน จริง ถ้าเป็นเล็บคือตะไบมาแล้ว นี่เป็นการเปิดผิวข้าวครับให้เพื่อไปขั้นตอนการบ่มใช้เวลาประมาณ1 วันนะครับเพื่อจะให้ความชื้นมันเข้าไปในเม็ดข้าวเนี่ยทำให้ตัวเม็ดข้าวเนี่ยมันอ่อนตัวง่ายต่อการโม่ขึ้น ตัวแป้งมันจะนุ่มแล้วก็โดนบดแตกออกมาง่ายขึ้น และไอตัวดำที่ติดเปลือกข้าวเนี่ยก็จะเกาะตัวเป็นแผ่นไม่กระจุยไม่เป็นผง เข้าใจแล้ว ซึ่งเวลาไปบ่มเราก็จะมีเครื่องบ่มด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับจะมีมันจะอยู่ในตึกเลยครับเป็นถังไซโลใหญ่ๆ แล้วก็เราจะมีเครื่องไปเติมน้ำอยู่ในเครื่องหนึ่งก่อน เติมน้ำให้เขาเข้าเนื้อแล้วค่อยมาเทลงในถัง แต่คำว่าบ่มที่คือไม่ใช่เอาไปแช่น้ำใช่ไหมครับ ไม่ได้แช่ครั แค่ บ เอาเข้าไปอยู่ใน เติมำ ห้องที่มีอากาศค่อนข้างชื้น ก็คืออยู่ในไซโลเนี่ยครับแล้วก็ให้เขาอยู่ในนั้นให้ความชื้นมันค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อข้าว ครับ 1 วัน ก็แล้วแต่ชนิดข้าวครับจริงๆมันได้ประมาณ6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงไปถึง อ๋อแสดงว่า QA เขาจะแจ้งเรามาว่าข้าวล็อตนี้ความชื้นแค่ 5%เองครับพี่พีอาจจะต้องบ่มนานหน่อย ใช่ ครับ แล้วจากไอ้ตรงนี้ครับมันไปไหนต่อครับพอบ่มเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาโม่อย่างนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างนอกเนี่ยครับก็คือเครื่องโม่ตะกี้นี้ดูจากที่แลบที่ QA ไปแล้วใช่ไหมมันมีเครื่องโม่อย่างนั้นเลยครับแต่ที่นี่มีสัก25 ตัว ต่อ1ลายผลิตใช่ไหมครับ ต่อ1 รายผลิตเครื่องโม่อันแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นเบรกโรลนะครับคือลูกกลิ้งเขาเนี่ยจะมีฟันนะครับหลักการคือเขาจะทำให้เม็ดข้าวเนี่ยแตกพอแตกออกมาได้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้ในนี้มันมีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยจะมีทั้งยังมีเปลือกลำยังมีข้าวที่ยังเป็นเม็ดแป้งใหญ่ๆเขาเรียกว่าเม็ดเซโมลิน่าก็คือเซโมลิน่าคือเม็ดแป้งที่ยังไม่เป็นแป้งมันยัง หยาบ อะลิโกไซด์ยังหยาบอยู่มันเอาไปทำขนมอบไม่ได้ครับแต่ว่าแป้งนี่มันจะต้องเล็กลงไปประมาณ100 ถึง 120 ไมครอน และทีนี้พอจากอันนี้แล้วเนี่ยก็คือต้องเอาไปเข้าตู้ร่อน ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ร่อน แล้วท่อข้างหลังนี่คือลำเลียงใช่ไหมครับ ใช่ท่อข้างหลังเนี่ยส่งขึ้นไปข้างบน ถึงข้างบน ฮะแล้วเวลาเขาไหลเขาค่อยๆไหลลงมา ตอนเดินลงมาคุยกับพี่พีว่าพี่ครับทำไมท่อที่นี่พี่ไม่ทำเป็นท่อตรงๆครับทำไมมันต้องเอียง เพราะท่อมันครอสกันไปครอสกันมาเนาะ ใช่ ซึ่งได้คำตอบจากพี่พีว่า มันต้องค่อยๆไหลครับถ้าคุณลงตรงๆมามันตุ้มมันไปอัดกันอยู่ตรงทางเข้าเครื่อง มันก็ต้องเอียงมาเถอะฟื้น ใช่เหมือนเราลงสไลเดอร์เราก็ต้องค่อยๆไปมีองศา พี่ปีครับโทรศัพท์มาครับ ไม่ต้อง เรารับไหมครับพี่ ไม่ต้องรับก็ได้ไปต่อ ตอนนี้เรากลับขึ้นมาที่ชั้น 4 อีกครั้งนะครับ มาดูเครื่องที่พี่พีบอกว่า พนักงานที่โกงเงินบริษัทมาสายซ้ำซากจะอยู่ในห้องนี้ โอ้โห อันนี้เครื่องอะไรพี่ ตู้ร่อนครับก็คือว่าตะกี้เนี่ยข้าวที่เราบดจากข้างล่างจะถูกส่งขึ้นมาแล้วมาเข้ามาผ่านตู้ร่อนตรงนี้การร่อนมันจะมีตะแกรงหลาย ๆ ชั้นแล้วแต่ขนาดของตัวตะแกรงร่อนนะครับอันนี้เป็นข้าวที่ออกมาที่เราใส่เข้าไปจากข้างล่าง แล้วแยกออกมายังมีส่วนที่ยังเป็นติดลำอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องไปเข้าไปโม่เพิ่มอีกเป็นเบรก2เขาจะไปเอาตัวเม็ดแป้งสาลีออกจากตัวลำอีกส่วนหนึ่งที่ออกมาได้คือตัว P1 P2 P1 P2 วันนี้ก็คือจะมีเม็ดแป้งแกรนูลิน่าผสมกับกากรำอยู่มันถึงจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นตัว Division 1นะอันนี้ก็คือเป็นเม็ดแป้งแกรนูลิน่าที่ขาวๆหน่อย แต่มีแป้งปนอยู่ อันนี้จะต้องเอาไปร่อนเพิ่ม แสดงว่าเราแยกแต่ละอันออกจากกันเนี่ยด้วยการร่อนด้วยตะแกรงที่ ด้วยตะแกรง ขนาด และแย ไม ก ครอนเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วก็แยกตามขนาดของพาร์ติเคิลออกเขาจะแยกออกเป็นชิ้นใหญ่กว่า นี่ก็ชิ้นรองลงมา แต่ยังไม่สามารถทำความสะอาดแยกรำออกจากตัวเนื้อแป้งได้ ผมมีความสงสัยขึ้นในใจว่า เราสามารถร่อนมันได้ละเอียดขนาดนั้น ตัวตะแกรงอะครับพี่ด้วยความที่ตามันถี่มากเป็นระดับแบบ100 ไมครอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีการอุดตันบ้างเลยเหรอครับ พวกนี้มันถ้าเกิดเขาร่อนเขาจะมันจะแรงสายเนี่ยไม่ อ๋อมันก็จะขยับเรื่อย ขยับไปเดียวเขาจะสายเป็นวงกลมของคนแบบ
วนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มครับโทษทีพูดเล่น โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นนี้นะครับ รับของที่ออกมาจากตู้ร่อนตะกี้นี้ ส่ง P1 P2 จำได้ไหม P1 P2 ที่หนึ่งที่สอง ก็คือตัวที่ยังมีเนื้อแป้งเสนอแล้วที่มีก้อนลำติดอยู่ เอามาทำความสะอาดด้วยเครื่องนี้ หลักการคือว่าต้องแยก คำว่าแยกในจุดนี้คือ เราไม่ได้มีการโม่ตำแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้คือร่อนอย่างเดียว เป็นร่อนแต่มันเป็นร่อนด้วยระบบอากาศด้วย แล้วก็มีลมดูดขึ้นมา มันทำให้เกิดเป็นสภาวะเป็นคล้ายๆเบาะลมอย่างนี้ยครับ แล้วตัวลำเนี่ยมันเบากว่าตัวเม็ดแป้งลำก็จะลอยขึ้น แล้วก็ไหลเป็นตกทางหนึ่งส่วนเม็ดแป้งมันหนักมันก็จะตกลงหลุมลงในรูตะแกรงลงมาก็เลยเป็นการแยกส่วนมันเรียกว่าเป็นการทำความสะอาด แสดงว่าแรงลมที่เราเป่าขึ้น เราเป่าขึ้น แรงพอที่จะให้ลำลอย ให้มันลอย แต่ไม่แรงพอที่จะให้สโมลิน่าลอยขึ้น ครับ อ๋อ เพราะว่าไอ้ความถ่วงจำเพาะเขาเนี่ยไม่เท่ากัน แล้วตัวลำเนี่ยมันมีปีกมันต้านลมมันก็เลยลอยจนมาออกท้ายเครื่องส่วนตัวเมซามิลน่ามันหนักก็จะตกลงไปในการแยกส่วน แล้วเราใช้อะไรเป็นตัวดักจับรำอะครับ ก็คือจะทำผ่านขั้นตอนแบบนี้ครับ อ๋อลำก็จะลอยอยู่ในห้องนี้ แล้วก็มาส่งออกด้านนี้ครับ มันมาปลายห้องไงลมอ่ะเวลาพัดลำอ่ะมันมาด้านหน้าด้วยมาเรื่อยๆ แล้วก็มาตกที่ปลายอันสุดท้าย แล้วก็ลำนี้ยังมีเม็ดแป้งอยู่อีกก็ต้องเอาไปเข้าเบรกอีกเพื่อจะไปขูดเอาเนื้อแป้งออกมาจากนี้คุณต้องวนอยู่อย่างนี้ไม่รู้กี่รอบ หลักการก็คือว่าโม่ร่อนแล้วก็มาแยกกากแล้วกลับมาโม่ร่อนแก้ไอ้โม่ขั้นต่อไปก็จะการลดขนาดเสร็จแล้วก็ยังมีแล้วก็เป็นร่อนแยกขนาดไอ้แยกขนาดนี่ก็ยังมีส่วนที่เป็นแป้งแต่มีลำเล็กๆ ก็ไปแยกออกอีกเนี่ยวนไปเรื่อยๆเราจะได้แป้งจริงๆและทุกขั้นตอนเนี่ยจากตู้ร่อนก็จะมีแป้งออกมาเราก็จะเก็บแป้งเหล่านี้เนี่ยไปลงรางแป้งเดี๋ยวพาไปดูรางแป้ง โอเค ซึ่งจะบอกว่าพอมาได้ออกมาอย่างเงี้ยฟาวหนึ่งก็มาจาก P1 ป่ะครับ ทุกอันก็จะมีฟลาวออกมา แต่ว่าคำว่าฟลาว1กับฟลาว2เนี่ยอันนี้เป็นแป้งแล้วเป็นแป้งสาลีแล้วไม่ไปบอกต่อแล้วครับแต่ว่าขนาดไม่เท่ากันฟลาว1เนี่ยมันจะเล็กกว่ามันจะประมาณ100 ไมครอนฟลาว2นี่ก็ประมาณ112อะไรอย่างเงี้ย โอเค อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็กกว่านี่ใหญ่กว่า อันนี้คือรางแป้งนะครับที่ว่าเก็บท่อแป้งแต่ละท่อมารวมลงรางแป้งก็จะปล่อยแป้งผ่านไปเก็บเข้าถังไซโลแป้งแล้วจะเห็นสังเกตว่ามันมีหลายราง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกคุณลักษณะของแป้งรางไหนจากแต่ละเครื่องตู้ร่อนมาลงแล้วก็มาผสมไปตามสูตรชนิดแป้งที่เราใช้ แสดงว่าตรงนี้เราก็จะรู้แล้วโปรดักที่เราได้คืออะไร เป็นคุณภาพไหน ใช่ แบบไหน ไซส์ไหน ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ฝั่งบรรจุแป้ง จากที่ตะกี้ที่ลงโม่นี่เราได้เห็นรางแป้งวิ่งมา อันนั้นก็จะถูกส่งมาเก็บที่ถังไซโลแป้ง ซึ่งเรามีอยู่เป็นร้อยถังและแป้งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมาปรับปรุงสูตรมาปรับปรุงคุณภาพ โดยการที่มาผสมกันบ้างบางถังผสมกับถังนี้อะไรอย่างนั้น แล้วมาเข้าในแพ็คกิ้งบินนะครับก็มาบรรจุไซส์ที่เรามีบรรจุก็คืออย่างเงี้ย 22.5 กิโล ทำไมถึง 22.5 ครับ ตัวเลขมันดูไม่พอดีทำไมไม่ 20 อะไรเงี้ย มันมาจาก 50 ปอนด์ แป้งเนี่ยมันมาสมัยก่อนมันนำเข้ามาฝรั่งเขาขายเป็นปอนด์ก็ 50 ปอนด์ เราก็เอาให้มันเหมือนเขาก็คือเป็น 22.5 แล้วเราเป็นโรงแรกในประเทศไทยเมื่อเราเป็นคนตั้งมาตรฐานขึ้นมา ทุกคนก็เลยเป็น 22.5 ตาม อ๋อ มาจาก 50 ปอนด์ โรงแรกในประเทศไทยแล้วอย่างนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ เราเพิ่งจะลอง 60 ปีไปเมื่อปีที่แล้วนี่ครับนี่61 ปีแล้วครับ ทีนี้อยากถามว่าแป้งสาลีตัวเนี้ยชื่อว่าตราเวลตั้งแต่วันแรกหรือเปล่าครับ ใช่ครับมันเป็นแป้งชนิดหนึ่งคือแป้งอเนกประสงค์ที่เราตั้งชื่อว่าปลาว่าวนอกจากว่าวแล้วเป็นอเนกประสงค์ก็จะมีพวกแป้งเค้กกลุ่มแป้งเค้กก็คือเป็นพัดโบกแล้วก็อีกแป้งอีกตัวหนึ่งเป็นแป้งเค้กแบบเบานุ่มเนี่ยก็คือจะทำเป็นแป้งซาลาเปาคือเรียกบัวแดง ครับ แป้งบัวแดงเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะรู้จักแต่เนี่ยแป้งว่าวแป้งบัวแดงแป้งห่านอะไรแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมาเป็น UFM นอกจากแป้งตรงนี้นะครับที่ถือว่าเป็นเพลนฟลาวเนี่ยเรายังมีโรงงานข้างๆเนี่ยเป็นโรงงาน Premix นะครับซึ่งเอาเพลนฟลาวซึ่งเป็นข้าวสาลีล้วนๆเนี่ยเอาไปเพิ่มส่วนผสมในการทำขนมเบเกอรี่เฉพาะอย่างไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นทำบัตเตอร์เค้กทำโดนัททำวอฟเฟิลทำปุยฝ้ายทำบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ยังมีตัวแป้งทอดกรอบนะครับแป้งทอดกรอบ UFM อันนี้เหมาะกับเอาไปชุบแป้งทอดนะครับจะเป็นไก่ทอดจะเป็นกุ้งทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ มีแป้งสิงโตไหมครับ แป้งตาสิงโตตาสิงโตเหยียบโลกไม่ใช่แป้ง อ๋อขอโทษนะ เราน่าจะมีบางแบรนด์ชื่อสิงโตทะเลอะไรนะเรามีสิงโตทะเล ทีนี้อย่างพี่พีตอนนี้ครับคือรุ่นที่เท่าไหร่ของ UFM ครับ รุ่น2ครับ รุ่นที่ 2 ใช่ไหมครับ รุ่นที่ 1 ที่เขาก่อตั้งอะครับเขามองเห็นอะไรเขาถึงรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำโรงโม่แป้งกันเถอะ ก็เพราะว่าตอนนั้นทุกอย่างต้องนำเข้าหมด
ตอนนั้นทุกอย่างมันต้องนำเข้ามา และการที่นำเข้าแป้งสาลีเนี่ยปัญหาเยอะเพราะว่าตัวสมัยก่อนเขาต้องลงเรือสำเภามา แล้วแป้งมีอายุนะครับในการเก็บรักษาเพราะคุณโม่ออกมาแล้วเนี่ยคุณทิ้งนานๆคุณเจอความชื้นในป้าคุณภาพแป้งจะเสื่อมลง และคนสมัยก่อนก็คือจะต้องใช้แป้งคุณภาพไม่ค่อยดี เพราะว่าใช้เวลาในการนำลำเลียงมา แล้วตอนนั้นคนไทยเริ่มใช้เยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ขาดดุลการค้าก็เยอะอะไรอย่างนั้นก็เลยเมื่อปี2507ก็เลยก่อตั้ง UFM ขึ้นมาแต่เรายังมีแพ็คกิ้งอีก2แบบนะครับเพราะว่าลูกค้าเราหลากหลายมากเราจะส่งเป็นรถเบารถน้ำมันอย่างนั้นนะเป็นรถเบาให้พวกโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆแล้วก็หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ 2.5 แล้วนี่คือใช้พวกโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปอะไรแบบนั้นแล้วเราจะมีที่เราขายดีมากก็คือเป็นผลกิโล แล้วไอ้อย่างรถที่ไปเป็นแท้งๆอย่างเงี้ยครับเขาซื้อเอาไปทำอะไรครับพี่ ไปเป็นวัตถุดิบ ไม่มีอะไรแปลกๆใช่ไหมครับ ก็เป็นเบเกอรี่ไปทำบะหมี่เครื่องสำเร็จรูปอย่างเงี้ยพวกนี้เขาใช้เยอะครับมันคุ้มที่จะใส่ไปเป็นรถ เส้นพาสต้าก็ไม่แน่ อันนี้คือสไลเดอร์แบบสวนน้ำเลยป่ะครับ สวนน้ำแห้งอะ แต่มันคือไม่ได้เป็นสเปคพิเศษสำหรับโรงงาน ไม่ครับก็คือมันเป็นการลำเลียงจากที่ตะกี้เนี่ยบรรจุแป้งตรงนั้นนะครับเขามีส่งข้ามมาอีกฝั่งนี้ แล้วทีนี้มาเนี่ยมันจะลงยังไงอะถ้าปล่อยลงมามันก็จะฟุ้งก็เลยให้เขาสไลเดอร์ลงมานุ่มๆสไลเดอร์ลงมานุ่มๆแล้วก็ให้ตัวไอ้โรบอทเนี่ยจับมาเรียงขึ้นเท่านั้น มีคำถามครับ บริษัท UFM เนี่ยครับเป็นบริษัทจากไทยเลยหรือเปล่าฮะเป็นแบบแบรนด์จากนอกไหมฮะคนไทย100% เป็นคนไทย100% คือเรารู้จักแบรนด์ UFM จากเบเกอรี่ก่อน แล้วเราจะคิดว่าอันนี้ของฝรั่งแง่เลย เพราะชื่อ UFM ไหมมันต้องเป็นแบบแบรนด์ต่างชาติแน่นอนเลย แต่เราจะต้องเหมือนกับรับประกันเลยว่าถุงแป้งที่ออกมาทุกถุงเนี่ยคุณภาพไม่ต้องสม่ำเสมอ แล้วคุณใช้มา 60 ปีสูตรคุณตั้งแต่รุ่น คุณย่าส่งต่อคุณแม่ส่งต่อคุณลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยคุณใช้สูตรนี้คุณทำขนมตัวนี้เนี่ยทุกครั้งที่ใช้แป้งเราทุกถุงจะต้องได้ มัน คุ ต้อ ณ งอ ภา อ พ กมาเหมือนเดิม ต้องสม่ำเสมอ อันเนี้ยคือหัวใจหลักทำยังไงก็ตามว่าให้เราสม่ำเสมอ เราไปคุยกันที่ห้องกินข้าวไหม กิน ครับ ดีกว่าหิวแล้ว สวัสดีค่ะพ่อพี่เสือทุกคนนะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยที่มีโอกาสให้พวกเราได้เปิดโรงงานให้ทุกท่านดูแล้วก็ได้ชิมขนมของเรานะคะทั้งนี้คิดว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่า UFM คือใคร แต่ถ้าพูดถึงแป้งว่าวแป้งห่านจริงๆแล้วชื่อมันคือหงขาวแต่คนทั่วไปจะเรียกว่าแป้งห่านแล้วก็แป้งบัวแดงแป้งพัดเนี่ยเชื่อเลยค่ะว่าใครที่ทำอาหารหรือขนมต้องรู้จักแน่ แต่พอเห็นเนี่ยเพิ่งมาเห็นฉลากโอ้โหข้างบนอีกเพียบเลยนะตามโอ้โหแล้วบอกด้วยนะว่าแต่ละอันทำอะไรบ้าง อันนี้ทำขนมอันนี้ทำอะไร อันนี้ทำบะหมี่โอ้โหดีนะครับ อันนี้เป็นภาพของเราอะค่ะที่เราเก็บตั้งแต่รุ่นแรกตอนที่เราผลิตแป้งออกมา แต่เราต้องขออนุญาตย้อนยุคไปหน่อยเนาะเมื่อ 60 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคือโรงงานเราเนี่ยเป็นโรงโม่แป้งข้าวสาลีโรงแรกของประเทศไทยแล้วย้อนยุคไปตอนนั้นเนี่ยคนไทยไม่รู้จักว่าแป้งสาลีมาทำอะไรได้ นอกจากทำบะหมี่ก็เป็นที่มาของที่เรียกว่าแป้งหมี่ได้ยินใช่ไหมคะเราจะพูดถึงแป้งหมี่นั่นแหละค่ะแป้งสาลีแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร เราก็เลยในส่วนของ UFM เราก็เลยเปิดร้านเบเกอรี่ชื่อ UFM Bakery House ที่อยู่ตรงสยามสแควร์ค่ะแต่เบเกอรี่เฮาส์ของเราเนี่ยไม่เหมือนของคนอื่น สมัยนู้นเนี่ยคนที่ทำเบเกอรี่เนี่ยมีน้อย ทุกคนเป็นสูตรความลับหมดเลย แต่ของเราเนี่ยพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นที่แรกที่เปิดให้คนเห็นว่าวิธีการทำเบเกอรี่ทำยังไง ทุกวันนี้เวลาคุณเดินเข้าไปร้านเบเกอรี่เราจะเห็นว่าอ๋อข้างหลังเขาทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติ สมัยก่อนไม่มีนะคะ อันนี้คือสูตรความลับหมดเลย เราเป็นคนแรก เพื่อต้องการให้คน รู้ รู้ ว่า ว่ามันทำยังไงได้ คุณก็ บ้าง ทำได้ ใครก็ทำได้นะเปิดตั้งแต่ปี 2510 พอลูกค้าเข้าไปกินและชิมเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์ของ UFM ของเรา กินได้เลยใช่ไหมครับ กินได้เลยค่ะ ขอบณ ชิม รับ เลยค่ะ นี่คลาสสิกเลยผมต้องอันนี้เลยนะเมื่อก่อน ส่วนอันเนี้ยนำเสนอเลยค่ะ ยอดฮิตครีมมี่ทำจากแป้งห่าน ว้าว อันเนี้ยดังมาก ใครที่รู้จัก UFM ในช่วงหลังต้องรู้จักสินค้าตัวนี้ แล้วอย่างพวกขนมปังที่เป็นโทสต์แบบนี้ครับเราใช้แป้งอะไรทำ แป้งห่านค่ะ แป้งห่าน แป้งผงขาว คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นชื่อของเราเนี่ยคือแป้งผงขาว แต่ว่าสมัยก่อนคนไทยไม่รู้จักหงส์เพราะเมืองไทยไม่มีหงส์ อ๋อ ก็เลยเรียกกันว่าแป้งห่าน ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแป้งห่าน อ๋อ นี่ค่ะในขณะที่แป้งว่าวเนี่ยเป็นแป้งอเนกประสงค์คือมันก็คือบินไปบินมาได้หมดละทำได้ทุกอย่างก็เลยเรียกแป้งว่าวถ้าสังเกตดูแป้งของ UFM เราถึงเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นและเข้าใจง่าย แล้วอย่างพัดโบกล่ะครับ ๆ อันนี้เป็นแป้งเค้กอะค่ะคือเราทำอะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์ที่คนเห็นและจำง่าย และพูดได้โดยไม่ต้องอ่านออกก็ได้เนี่ยว่าวห่านบัวพัดเนี่ยค่ะอันนี้เป็นแป้งเค้ก ข คือ อง มัน ดีรับ เบา ไว้ไอ้หนู ไอ้ครับลองดูดิของดีรับไปหน่อยชิ้นหนึ่งไอ้หนุ่มไก่ก็กินกันเอาหน่อยแป้งว่าวไก่จะได้รู้แป้งว่าวรสชาติยังไง กาแฟเดิน กินกาแฟฮะ กาแฟเดิน กาแฟเดินดังตามชื่อเขาไงโมค่า ที่สำคัญคือทางฝั่งนู้นครับ เราจะเห็นหลาย ๆ อันแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเอายี่ห้อไปติดก็คือใช่เลย แต่อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าของทาง ใช่ UFM
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะเนี่ยพอเราเปิดร้านเบเกอรี่ของเรา UFM Bakery House เสร็จใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยก็มีลูกค้าที่เข้ามาซื้อขนมเราเยอะก็มีคนมาถามเสมอว่าแล้วจะทำมาอยากจะเรียนที่ไหน แต่ก่อนมันไม่มีโรงเรียนไงนะเราก็เลยเปิดโรงเรียนสอนทำขนมเลยโรงเรียนแรกที่เราเปิดพศ 2520 ชื่อโรงเรียนสอนทำขนมอบมาตรฐานนะเราเป็นโรงเรียนเอกชนโรงเรียนแรกที่เปิดสอนเกี่ยวกับเบเกอรี่แต่หลักสูตรที่ทำให้ชื่อเสียง UFM เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงการมากที่สุดก็คือหลักสูตรที่เราเรียกว่า Baking Science and Technology อันนี้เป็นการโคของทาง UFM กับทาง US with Associates ซึ่งก็คือสมาคมข้าวสาลีของสหรัฐอเมริกาอันนี้อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรนะคะของเขาหลักสูตรที่เราเปิดอันนี้คือเราสอนให้นักเรียนที่มาเรียนเหมือนกับเป็นคุณหมอค่ะสมมติว่าคุณทำขนมออกมาขนมปังเนี่ยยุบก็คือขนมปังเนี่ยเป็นคนไข้แหละทำมันไม่ขึ้นสักทีเราก็จะสอนว่าทำไมถึงยุบแล้วทำยังไงไม่ให้มันยุบเราสอนเจาะลึกเลยค่ะเราไม่ได้แค่สูตรอย่างเดียวเป็นวิธีการทำว่าคุณเป็นหมอนะหมอด้านเบเกอรี่คุณจะรักษาคนไข้ยังไงซึ่งหลักสูตรนี้ที่เราเปิดมาเนี่ย44 ปีละเรามีนักเรียนที่จบมีทั้งฟิลิปปินส์มาเลย์อินโดสิงคโปร์เวียดนามเมืองจีนฮ่องกงคือคนเหล่านี้ค่ะจะบินมาเรียนกับเราปีละ1 ครั้งเปิดแค่ปีละครั้งแต่บางอย่างดูไม่ออกจริงเนาะเราไม่รู้หรอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยของที่ไหนเราไม่รู้หรอกใครจะไปรู้ นั่นสินะฮันนี่ ดูไป โทสต์ ก็ไม่ แบบ อ นี้ อกชิบูย่าฮันนี่โทสต์อย่างเงี้ยใครจะดูออกดูไม่ออกหรอก ในไก่ที่อยู่ในบัคเก็ตอย่างนั้นใครมันจะไปรู้ว่ายี่ห้ออะไร S คิดว่า S โทษทีคนละครรายการโทษทีมั่วรายการอู้ตายแล้ว มาส่งอาหารครับอบร้อน โอ้ คุณๆจากเตาเลย ว้า โอเค ว อันนี้ไม่ใช่แบรนด์แล้วอันนี้น่าจะเป็นที่ทดลองทำที่นี่ด้วยแป้งของ UFM ใช่ไหมครับ อันนี้ค่ะเดี๋ยวกำลังจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคะ ครับ ตอนเนี้ยพฤติกรรมการบริโภคของคนเราเนี่ยเปลี่ยนละถูกไหมคะคนไทยปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มจะนิยมอาหารที่มาทางด้านพวกเบเกอรี่ที่มาจากทางยุโรปละแล้วก็สังเกตเหมือนกันว่าลักษณะของการทำอาหารเนี่ยหรือวิธีการเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นแป้งที่มาเนี่ยตอนเนี้ยส่วนใหญ่คนจะใช้แป้งที่นำเข้านะซึ่งมีอายุการใช้ที่สั้น แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูง UFM เราก็เลยออกแป้งตัวใหม่มานะคะเราเรียกว่า Master Series อันเนี้ยจะเป็นการตอบโจทย์เลยค่ะวันนี้คุณไม่ต้องใช้แป้ง Import แล้วนะ โอเค นะคุณสามารถใช้แป้งที่ผลิตใหม่สดจากโรงงานของเราได้ ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าเยอะเล โอย เค นะคะ Master Series ต่างยังไงกับแป้งตาว่าวหรือว่าตาห่านนะครับ เราทำมาเราใช้วิธีการโม่แป้งอะค่ะส่วนผสมของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มาใช้เนะคะเราทำมาเพื่อเหมาะกับทำขนมสไตล์ยุโรปเลยนะคะอันนี้ก็คือความต่าง สูตรที่ทำพิซซ่าเนี้ยก็เป็นสูตรที่แบบค่อนข้างจะไฮโซก็ไปอีกระดับหนึ่งแต่คือความหนาเป็นแบบพิซซ่าแบบไทยผิวสัมผัสจะแบบมันเหมือนแป้งแบบเหมือนพวกแป้งนอกหรือวิธีการปรุง ต้องเรียนนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วสูตรเบเกอรี่ทั้งหมดเนี่ยเชฟแต่ละคนจะมีสูตรของตัวเองนะแล้วแต่สูตรใครสูตรเขาเลยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวแป้งเนี่ยถ้าเกิดคุณทำแล้วมันมีความยืดหยุ่นมันสามารถทำให้คุณเนี่ยทำขนมที่ได้ดีขึ้นโอกาสที่สูตรคุณทำแล้วเสียเนี่ยจะน้อยลงอันนี้คือความสำคัญของการใช้แป้งแล้วก็ที่ก็ทราบว่าทางทีมก็ได้ไปดูวิธีการผลิตแล้วก็คงจะรู้แล้วค่ะว่า UFM เราเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนในเรื่องของคุณภาพทีนี้คิดว่าอันนี้ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราที่ทำงานอยู่ที่ UFM เนี่ยภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่ต้องบอกรุ่นต่อรุ่นจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยส่งมาให้คุณพ่อคุณแม่และคุณลูกนะไม่ว่าจากการที่เข้ามาเรียนทำขนมกับเราที่โรงเรียนเรามาทุกรุ่นเลยค่ะหรือการที่ซื้อแป้งของเราแป้งเนี่ยสูตรต่างๆที่แต่ละครอบครัวมีเนี่ยเขาก็จะส่งต่อส่งมอบกันไปรุ่นต่อรุ่นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะการที่เรารู้ว่าลูกค้าเชื่อใจเลยทำให้เราเนี่ยพัฒนาสูตรตลอดเวลาแล้วก็ควบคุมในเรื่องของคุณภาพก็คือเป็นที่มาของคำว่า UFM แป้งทุกถุงวางใจได้นี่แหละค่ะคือที่มาของเราสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะให้ความรู้อันเนี้ยกับคนไทยทั่วไปนี่ก็เป็นที่มาที่ทางเราออกสาธิตในต่างจังหวัดนะคะหรือการที่เราไปโคกับภาครัฐภาคเอกชนไปเรือนจำนะคะที่คลองเปรมอย่างเงี้ยเพื่อไปสอนนักโทษหญิงอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะคะหรือการสนับสนุนถ้าเราทำได้เราก็ให้หมดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เราเน้นในเรื่องของความรู้เพราะคิดว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นองค์กรที่ใจดีมากครับไม่ทราบว่าจริงๆพวกนี้เอากลับได้ไหมฮะ ขนมนี่ใช่ไหมคะ ครับผม องค์กรเขาดีแล้วไม่ต้องเป็นมิจฉาชีพก็ได้ ค่ะวันนี้นะคะในส่วนของ UFM นะคะต้องขอบคุณทางทีมเสือร้องไห้ทุกท่านนะคะที่มาเยี่ยมของเรา เราก็เลยมีเตรียมเนี่ยค่ะอันเนี้ยเป็นถุงผ้าที่ทำมาจากแป้งกระสอบที่ใส่ถุงผ้าของเราถุงอันนี้นะคะตัดเย็บโดยมูลนิธิคนพิการนะคะเราขอให้เขาตัดเย็บให้แล้วก็ทราบมาว่าปีนี้เป็นปีที่ทางเสือร้องไห้รายการครบ13 ปีใช่ไหมคะ ครับ ใช่ครับ เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์นิดนึง อุ๊ย ซึ่ง อะไรเหรอครับ ทำมาจากแป้ง
โอ้โห พาร์ทโกของ UFM นี่เองนะคะ เฮ้ย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับ เราตั้งใจอยาก ขอบคุณ ทำมา ที่ปั้นผมหน้า เซอร์ไพร ตา ส์ ดีนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ คุณภาพทุกถุงวางใจได้ครบรอบ 13 ปีเสือร้องไห้ ขอบคุณมากครับ บอกเลยว่าถึงกับร้องว้าวเลยนะ นี่แป้งตาว่าวคุยสวยมากเลยครับ น่ารักมาก จริง ๆ มีวางขายอยู่ที่ร้านของ UFM ไม่ ครับ มีค่ะ ก็คือว่าให้ลูกค้าสแกนเข้ามาเลยครับแล้วมาแลกได้ อ๋อ ใช้คุณก็สแก เรา น มีการ เข้า ให้ลูกค้าสะสมแต้มนะคะแล้วก็มาแลกเป็นถุงได้ ยังไงขอบคุณที่ใช้ผมเป็นตัวตุ๊กตาด้วยนะฮะ เหมือนไหมเนอะ ยังไงขอบคุณที่ใช้ลูกผมเป็นตุ๊กตาด้วยนะครับ เหมือนกัน ไม่ต้องอะไรวะโอ้ลูกขอบคุณครับ ใช้แน่นอนครับ อันนี้กูชอบเลยอ่ะ เท่มากเท่มาก ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับ ของเราแค่ 13 ปี ทางนี้61 61ปีแล้วแสดงความยินดีด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณวิชั่นด้วยที่ทำให้เรามีแป้งแบบอย่างนี้ดีๆ ใช้เนาะตั้งแต่สมัยก่อนทำบะหมี่ทำอะไรผมว่านี่ดูจากชนิดอาหารก็รู้แหละว่ามันเป็นอาหารที่คู่แบบทั้งแบบระดับสตรีทฟู้ดระดับร้านอาหารนี่ผมว่าเขาครบถ้วน ไปทุกวงการ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ผมมีวัยเด็กดีๆด้วยอันนี้นะครับ